ครับผมวันนี้นำเสนอหมูผัดพริกสูตรบ้านๆมีพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับผมใส่เนื้อหมูลงไปผัดเลยครับสูตรเด็ดสูตรเด็ดซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำไม่รู้จะกินได้ไหมนะครับกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปนะครับน้ำครับน้ำเล็กน้อยหมูผัดพริกน้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายตามด้วยเกลือนะครับเกลือขาดไม่ได้จะเป็นอูมามิน้ำตาลทรายเพิ่มไปนิดหน่อยโอเคครับหมูผัดพริกรสเด็ดหน้าตาครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า